สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะเป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนมกราคมพศ2566นะคะปีใหม่แล้วนะคะขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะชาวราศีพิจิกนะคะวันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนะคะผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวราศีพิจิกก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้นะคะก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเราผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะพลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆคนรักดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะทีนี้ก่อนเปิดไพ่นะคะเดี๋ยวเรามาขอพรนะคะจาก Archangel นะคะเทวดานางฟ้าปีหน้าฟ้าใหม่เปิดศักราช2566นะคะขอพรพลังให้กับชาวราศีพิจิกนะคะขอ1ใบนะจาก Archangel นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกว้าว healthy lifestyle นะพลังสวยมากนะคะเหล่าเทวดานางฟ้าขอมอบพลังแห่งความมีสุขภาพดีนะ healthy lifestyle คือทั้งเรื่องของการนอนนะคะทั้งเรื่องของการพักผ่อนการทำงานอะไรที่แบบมีการปรับสมดุลชีวิตอย่างดีนะคะด้านร่างกายและจิตใจนะมีความแฮปปี้สดใสนะคะในปี2566เปิดรับศักราชใหม่ด้วยความมีสุขภาพดีเนาะทั้งหัวใจและร่างกายเลยนะคะคราวนี้เรามาดูพลังงานภาพรวมของชาวราศีพิจิกแล้วก็ผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวราศีพิจิกกันนะคะว่าพลังงานภาพรวมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะสัญญาณไม้มาเต็มเลยนะคะสัญญาณด้านความรักเนี่ยมีสัญญาณคนทางไกลค่อนข้างเด่นมากนะที่สำคัญนะคะ4ไม้เท้าขึ้นมาชาวราศีพิจิกบางคู่บางคนนะคะผู้อ่านเห็นว่าคุณน่าจะมีข่าวดีเรื่องการแต่งงานด้วยนะในอนาคตอันใกล้นี้นะคะเหมือนเป็นพลังงานภาพรวมของความรักที่คุณจะไปสู่รูปแบบการใช้ชีวิตร่วมกันกับคู่ของคุณนะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องของการแต่งงานเรื่องของแผนอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะพลังงานหน้าไพ่ตอนนี้ออกมาสวยนะคะทีนี้เรามาดูสตอรี่กันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะชาวราศีพิจิกสัญญาณออกมาในเรื่องของคนทางไกลเรื่องของแผนเรื่องของความพยายามอะไรหลายๆอย่างนะคะในความรักความสัมพันธ์นะคุณน่าจะมีความพยายามอย่างมากมายเลยนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ตัวคุณเองมีการมองไปถึงอนาคตไกลๆด้วยว่าอยากจะไปลงหลักปักฐานที่ไหนนะมีแนวโน้มที่คุณอาจจะอยากที่จะย้ายถิ่นฐานปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานหรือว่าฉันอยากเปลี่ยนชีวิตใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่หัวใจอะมีความกังวลค่อนข้างเยอะนะอาจจะคิดเรื่องนี้ซ้ำไปซ้ำมานะคะแล้วอีกสภาวะหนึ่งที่ผู้อ่านเห็นก็เป็นลักษณะของการเลือกเข้ามาด้วยนะคะรูปแบบของการเลือกคน2คนหรือว่ารูปแบบของการเลือกชีวิตก็ปรากฏขึ้นมา2ไม้เท้านะสัญญาณพลังงานเนี้ยมันจะสอดคล้องกับ6ถ้วยที่ปรากฏขึ้นสัญญาณนี้เหมือนคุณกำลังคิดอยู่นะคะว่าคุณจะเลือกทิศทางไหนฝั่งหนึ่งก็อาจจะเป็นคนเก่าที่มีการย้อนรีเทิร์นกลับมานะ6 ถ้วยในสำรับนี้นะคะเขาอาจจะนำถ้วยความรักกลับมาให้คุณมีการขอคืนดีหรือว่ามีรูปแบบการย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะกับอีกสัญญาณหนึ่งอาจจะเป็นคนใหม่คนทางไกลคนที่มีวัยแตกต่างกันนะคะคือมีมากกว่า1ตัวเลือกเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองในเรื่องของความรัก ตัวคุณเองค่อนข้างกังวลนะเป็นเรื่องปกติของความกังวลเลยเพราะอะไรรู้ไหมเนื่องจากผู้อ่านเห็นสัญญาณ4ไม้เท้าขึ้นจะมีรูปแบบของการลงหลักปักฐานการแต่งงานนะคะเหมือนครั้งเนี้ยจะเป็นครั้งที่คุณมีการตัดสินใจที่ค่อนข้างจริงจังมาก
เลยทำให้คนที่คุณจะเลือกเนี่ยคุณก็จะเหมือนกับคิดเยอะนิดนึงเนาะว่าเราจะลงหลักปักฐานกับใครนะคะใครคือคนที่คุณจะเลือกในอนาคตนะคือความรู้สึกที่เห็นจากหน้าไพ่นะคะว่าคุณจะเลือกทิศทางที่มันเปลี่ยนชีวิตคุณไปสู่ทิศทางใหม่หรืออะไรที่ดีงามกว่าเดิมถ้าเป็นสัญญาณของคนโสดนะคะดูจากหน้าไพ่พลังตอนนี้นะชาวราศีพิจิกคุณก็น่าจะมีการพูดคุยสื่อสารนะอาจจะเป็นการสื่อสารทางไกลก็ได้นะคะอาจจะพบเจอกันผ่านโลกโซเชียลโลกออนไลน์นะที่น่าเชื่อถือนะคะแล้วคุณอาจจะมีการคุยเจรจาหรือมีการศึกษาดูใจกันอยู่เนาะลักษณะของคู่นี้คือการพูดคุยเจรจาสื่อสารทางไกลก็จะนำไปสู่รูปแบบความรักที่มั่นคงความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากขึ้นนะทีนี้เรามาดูพลังงานของชาวราศีพิจิกนะคะในช่วงเดือนมกรานะเป็นยังไงกันบ้างนะคะว้าวว้าวสัญญาณ The Tower ปรากฏขึ้นนะคะแสดงว่ารูปแบบอะไรต่างๆที่คุณตั้งใจไว้นะผู้อ่านรู้สึกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะโดยฉับพลันทันทีนะมกรานะจากอะไรที่คุณเซ็งๆคิดมากอยู่หรือว่ากำลังกังวลอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปสู่ทิศทางใหม่ที่สดใสกว่าเดิมนะคะ ทำไมผู้อ่านบอกแบบนี้เนาะเพราะว่าสัญญาณของ8เหรียญขึ้นมานะคะแล้วก็สัญญาณของ The Emperor ขึ้นมานะ The Gold ขึ้นมาสัญญาณสวยมากนะคะเป็นลักษณะของทิศทางของความมั่งคั่งความมั่นคงความร่ำรวยนะคะอะไรที่คุณทำนะยิ่งถ้าชาวราศีพิจิกนะคะไปทำบุญนะคะทำบุญทำทานหรือได้ร่วมพิธีงานบุญใหญ่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ สิ่งนี้จะพลิกเปลี่ยนชีวิตคุณไปสู่ทิศทางใหม่นะสิ่งที่ผู้อ่านรู้สึกจากหน้าไพ่นะคะมันเหมือนกับว่าตัวคุณเองมีการปรับฐานบุญบารมีขึ้นมาสวยมากนะแล้วที่สำคัญ The Emperor ขึ้นแล้วนะพลังบุญบารมีดีงามมากเลยนะคะสัญญาณชาวราศีพิจิกนะดึงดูดความมั่งคั่งความร่ำรวยด้วยนะคะช่วงมกรานะใครโสดถ้ายังไม่ได้ตัดสินใจเลือกคู่เนี่ยก็มีแรงดึงดูดเรื่องของการเงินนะคะจริงจังมากนะคะ เรามาดูพลังงานของคนนั้นนะคะคนนั้นของชาวราศีพิจิกเป็นยังไงบ้างนะช่วงเดือนมกราว้าวสัญญาณสีไม้เท้าขึ้นมาเขาคือคนนี้นั่นเองนะคะสัญญาณสีไม้เท้าขึ้นมา2 ครั้งเลยนะ Soulmate Twin Flame ของคุณนะสัญญาณการแต่งงานขึ้นมานะคะสัญญาณของข่าวดีขึ้นมาว้าวแล้ว Hierophant หรือ High Priest ขึ้นมาด้วยเป็นพิธีมงคลก็ได้นะคะสัญญาณนี้เป็นลักษณะของคู่ที่อาจจะมีข่าวดีกระทันหันอาจจะมาถึงปุ๊บมีการจัดงานแต่งงานขอแต่งงานนะคะจัดพิธีมงคลขึ้นมาก็ได้นะในช่วงเดือนมกรานะคะเขาพลังงานบุญขึ้นมาสวยมากด้วยนะมีการปรับฐานบุญบารมีนะคะในฝั่งของเขาทำไมผู้อ่านเห็นเหมือนเป็นลักษณะของการตื่นรู้นะคะถ้าคุณทั้งคู่ได้ทำบุญร่วมกันน่ะผู้อ่านรู้สึกว่าอะไรที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะจะไปสู่ทิศทางที่สว่างสดใสประสบความสำเร็จอย่างนั้นเลยนะฝั่งของเขามีข่าวดีปรากฏขึ้นด้วยนะคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะคุณ2 คนนะอาจจะมีการตกลงใจอะไรบางอย่างมันเหมือนเป็นช่วงจังหวะเวลาเหมาะของคู่นะคะว้าวผู้อ่านขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะสำหรับคนนั้นก่อนนะลักษณะของคนนั้นนะคะคู่ของชาวราศีพิจิกนะลักษณะของคนนั้นคู่ของชาวราศีพิจิกนะคะเขาเป็นยังไงบ้างนะคะหรือมีอะไรที่อยากบอกสำหรับคนนี้นะคะมีอะไรที่อยากบอกสำหรับคู่คนนี้ของคุณนะคะว้าว2 เหรียญนะคะ2 เหรียญเขามีการปรับสมดุลชีวิตอะไรบางอย่างนะคะเป็นลักษณะอินฟินิตี้ผู้อ่านรู้สึกว่าเหมือนเขาปรับสมดุลชีวิตอะไรบางอย่างที่ลงตัวชีวิตเขาลงตัวมากขึ้นนะคะแล้วก็ลักษณะฐานบุญฐานบารมีเขาปรับขึ้นด้วยนะสัญญาณสวยมากเลยขอ
อีกใบนะคะ Temperance เพิ่งพูดเลยผู้อ่านกำลังนึกถึงไพ่ใบนี้อยู่นะคะว่า Temperance ถ้าขึ้นมาเนี่ยเขามีการปรับสมดุลชีวิตอะไรบางอย่างเพราะในรูปนี้จะเป็นลักษณะเหมือนเทวดานางฟ้าที่มีการติดปีกนะคะแล้วก็เป็นประกายพลังออกมาเป็นออร่าสวยงามมากนะคะนี่คือสัญญาณของการปรับฐานบุญบารมีขึ้นมามันเหมือนกับว่าในการปรับฐานบุญบารมีครั้งนี้ของเขาทำให้เขากับคุณได้ลงเอยกันนะคะเหมือนเขามีทิศทางชีวิตที่แน่นอนมากๆนะคะคือตัวคุณนั่นเองพลังเขาดีมากเลยนะขออีกใบนะคะว้าว5 ดาบมาทำไมเอ่ย เหมือนตัวเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างนะคะ5 ดาบเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกับเขาอาจจะเจออิทธิพลของครอบครัวคนรอบข้างหรืออะไรที่เป็นความท้าทายในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะเขาจะผ่านเรื่องราวนี้ได้นะคะแล้วก็จะมีการปรับสมดุลชีวิตที่ลงตัวมากขึ้นนะคะดีงามมากขึ้นนั่นเองนะ ว้าว Queen of Cups นะคะราชินีถือถ้วยมาแล้วคุณจะรักเขามากๆบอกเลยคนคนนี้มีความรักที่มั่นคงต่อคุณมากด้วยเช่นกันนะคะผู้โอ้ยไพ่ใบนี้อยากออกมายังไม่ทันถามไพ่ใบนี้อยากออกมานะก็ต้องให้ออกนะคะ The Star ขึ้นมาว้าวเลยนะคะเขาปรับสมดุลชีวิตจนตอนนี้นะคะเขาเป็น The Star นะถ้าอ่านตรงๆจากหน้าไพ่เลยนะตอนนี้เขาคนนี้เนี่ยมีออร่ามีเสน่ห์มากๆนะคะมีคนแอบหลงรักเขาเยอะแยะมากมายเลยนะแล้ว The Star ในรูปนี้นะคะของไพ่สำรับนี้ The Star เนี่ยจะเป็นลักษณะเส้นด้ายที่ผูกกับดวงดาวเอาไว้นะคะที่ผูกโยงกับดวงดาวเอาไว้เป็นลักษณะของจิตวิญญาณนะเป็นลักษณะของแรงอธิษฐานจิตวิญญาณที่มีการผูกพันเชื่อมโยงนะคะมีสายใยเชื่อมโยงกับคู่นั่นเองถ้าเขามีแรงอธิษฐานหรือว่าคิดถึงคุณคิดถึงคู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเทวดานางฟ้านะคะที่จะมอบสิ่งที่เขาต้องการตามแรงอธิษฐานนะคะคนคนนี้เขาอาจจะอธิษฐานที่จะได้พบเจอกันกับคุณได้ลงเอยกับคุณก็ได้นะคะผู้อ่านขอถามว่าคนคนนี้เขาอยากบอกอะไรคนคนนี้เขาอยากบอกอะไรชาวราศีพิจิกไหมคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์เขาอยากจะบอกอะไรคุณนะว้าว5 เหรียญ เขาอยากจะบอกว่าเขาเสียใจกับเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นลักษณะของการเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะเขายังเสียใจอยู่นะเขาเสียใจกับสิ่งนี้มากเลยนะคะเขาเสียใจกับเรื่องราวอะไรบางอย่างในอดีตอยู่นะคะเขาอยากบอกคุณแบบนี้นะคะว้าวอัศวินถือถ้วย ถือดอกไม้สีแดงนะคะกุหลาบสีแดงนะคะเตรียมพร้อมจะมาหาคุณแล้วนะเขาบอกว่าเขาอยากจะมาหาคุณแล้วก็อยากจะมอบถ้วยความรักให้คุณนะคะสัญญาณนี้เหมือนเป็นสัญญาณของการขอแต่งงานได้ด้วยนะคะเป็นสัญญาณของการบอกรักนะมีความอินเลิฟในหัวใจมากๆนะคะเขารอคอยจังหวะเวลานี้นะ เขารอคอยจังหวะเวลานี้เพื่อที่จะนำความรักนำดอกไม้ที่เป็นตัวแทนแห่งความรักมาให้คุณนะคะเร็วๆนี้นะคะชาวราศีพิจิกเหมือนเขาอาจจะสื่อสารมาก่อนก็ได้นะคะเพราะมีสัญญาณของจดหมายรักด้วยเหมือนเขาเตรียมอะไรหลายอย่างนะคะเพื่อที่จะนำสิ่งเหล่านั้นที่เป็นตัวแทนความรักมาให้คุณนะเขาอยากบอกอะไรคุณอีกคะขออีก1 ใบว้าวอัศวินถือเหรียญ เขาอยากจะบอกคุณว่าจริงจังมั่นใจมาแน่นอนนะคะแม้ว่าจะมาช้าหน่อยนะคะแต่มั่นคงนะรอบนี้นะคะคือเป็นคนที่พร้อมจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นมีการมองสถานการณ์วางแผนนะเลยใช้เวลานิดหนึ่งนะคะใช้เวลาหน่อยแต่มาแน่นอนนะขออีก1 ใบนะเขาอยากบอกอะไรเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะชาวราศีพิจิกเขาอยากบอกอะไรขออีก1 ใบ
ว้าวควีนถือเหรียญเป็นลักษณะความรักที่มีการพัฒนา มีการเรียนรู้ จนกระทั่งเขามั่นใจนะคะ สัญญาณออกมาแบบนี้เลย คุณคือที่หนึ่งในหัวใจนะ ราชินีถือเหรียญเนี่ยเหมือนเป็นลักษณะพลังงานของคนที่ใช่ The One น่ะ คนนั้นคนที่ใช่ของคุณ แล้วคุณคือคนที่ใช่ของเขา เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ สัญญาณสวยมากเลยอะ เกณฑ์คู่ของชาวราศีพิจิกเหมือนคุณทั้งคู่จะต้องมีความต่างอะไรบางอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเชื้อชาติศาสนานะคะ วัฒนธรรมต่างถิ่นแดนไกล ช่วงอายุต่างกันอะไรแบบนี้นะคะ จะมีอะไรบางอย่างที่ต่างกัน แล้วสิ่งนี้เหมือนมีแรงดึงดูดให้ชีวิตเข้ามาเหมือนผสานกันลงตัวพอดีนะคะ คราวนี้เรามาดูสถานการณ์นะคะ สัญญาณสถานการณ์ในช่วงเดือนมกราเป็นยังไงบ้างนะ The Lovers ขึ้นนะคะ สัญญาณของ Lady and the Lord ขึ้นมานะ จับมือกันแล้ว จูงมือจับมือกันเดินไปนะคะ ราชินีถือถ้วยอยู่ที่นี่นะ เขากับคุณนะคะ จะได้มาเจอกัน คู่รักจะได้เจอกันแล้วนะคะ และเป็นคู่รักที่จะมีความรักที่ผูกพันมั่นรักต่อกันเป็นหนึ่งเดียวนะ สัญญาณของ4เหรียญอะไรที่คุณรอคอยอะไรที่คุณรอความพร้อมนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินก็ได้นะ เตรียมเงินมาแต่งงานหรือว่ามีการเหมือนพัฒนาตนเองนะคะ เรื่องการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งสัญญาณ4เหรียญเนี่ยจะเป็นสัญญาณของหวงอะคนที่หวงคนรักหวงความรักนะคะ เมื่อมีคุณแล้วจะกอดไว้แน่นๆเลยนะคะ จะไม่ยอมปล่อยคุณไปเด็ดขาดนะคะ รอบนี้ประมาณนี้นะคะ เหมือนเจอกันแล้วจะจับมือกันไว้แน่นเลยนะคะ แล้วหวงมากๆนะ คราวนี้ผู้อ่านขอดูสัญญาณในอนาคตนะคะ The Empress ขึ้นมานะ The Earth Mother ขึ้นมา The Empress The Emperor ก็ขึ้นมานะคะ นี่คือคู่บุญนะ คู่บุญคู่วาสนาบารมีใหญ่มากเลยนะคะ แล้วมีสัญญาณของ Justice ปรากฏนะคะ สัญญาณของ Standing Stone นะ Justice ปรากฏ มีสัญญาณการเลือกเส้นทางชีวิตปรากฏขึ้นมาด้วยนะคะ ถ้าคู่ไหนแต่งงานกันในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ก็น่าจะมีข่าวดีนะคะ เรื่องของบุตรก็ได้นะ สัญญาณ Justice หมายความว่า เป็นลักษณะสัญญาณของการตัดสินเนี่ย เป็นการตัดสินในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ ถูกต้องดีงาม ถูกต้องตามธรรมเนียมประเพณี ตามทำนองคลองธรรม ตามโชคชะตาที่เป็นเรื่องของทิศทางบุญนะคะ พลังสัญญาณเหมือนกับว่า รูปแบบชีวิตที่คุณเจอมาในเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะ ณ ตอนเนี้ยสัญญาณ Justice ขึ้นหมายถึงว่าทิศทางที่คุณเลือกนะคะ ทิศทางที่คุณเลือกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือทิศทางที่คุณเลือกในเรื่องของชีวิตเนี่ย คุณจะตัดสินใจไปในทิศทางที่ถูกต้องดีงาม แล้วจะนำความสำเร็จเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะว่าสัญญาณของ The Empress ขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าทิศทางที่คุณเลือกจะเป็นทิศทางแห่งความสุขความอบอุ่นนะคะ ความลงตัว ความสำเร็จในเรื่องของชีวิตแต่งงานนะ คราวนี้ผู้อ่านขอพลังงานจาก Romance Angel นะคะ Romance Angel อยากบอกอะไร Romance Angel อยากบอกอะไรชาวราศีพิจิกบ้างคะในช่วงเดือนมกรานะคะ มาแล้ว โอ้โฮ Deception นะคะ Deception หมายความว่า เป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่อาจจะเคยมีการปิดบัง อาจจะเคยมีรูปแบบอะไรบางอย่างที่มันติดขัดไม่คล่องตัวมาก่อนนะ จังหวะเวลานี้นะคะ สัญญาณของ Angel ออกมาบอกว่า คนที่ใช่จะอยู่ในชีวิตคุณนะคะ คนที่ไม่ใช่นะ จักรวาลเทวดานางฟ้าก็จะผลักคนนั้นเหวี่ยงคนนั้นออกจากชีวิตคุณนั่นเองนะ ว้าว Finance and Career นะคะ คู่นี้จะดึงดูดความมั่งคั่ง ความร่ำรวยเข้ามานะ สนับสนุนส่งเสริมกันนะคะ ในเรื่องความมั่งคั่ง ความร่ำรวยนะคะ เรื่องของอาชีพหน้าที่การงานนะคะ จะดูแลกันส่งเสริมกันนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วจะมั่งคั่งมั่นคงว่างั้นนะ ข
ออีก1ใบนะคะ This could be the one และสัญญาณสวยมากนะคะสอดคล้องกับไพ่ทาโร่เลยนะคะ Queen ถือเหรียญคนนี้เขาคือคนที่ใช่แล้วคุณพบเจอเขาแล้วนะคะสัญญาณออกมาว่าคุณพบเจอเขาแล้วด้วยนะคนนี้เป็นโรแมนติกพาร์ทเนอร์นะคะเป็นคนที่จะแบบสวีทหวานแหววโรแมนติกมากๆนะคะในความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะไม่ต้องห่วงคุณดึงดูดคนที่ใช่เข้ามานะคะช่วงมกราสำหรับคนโสดชาวราศีพิจิกเนี่ยถ้าคุณได้มีการเจรจาสื่อสารพูดคุยนะคะคนที่เข้ามาในชีวิตคุณหลายๆคนเนี่ยหนึ่งในนั้นเป็นคนที่ใช่นั่นเองว้าวเลยนะคะคนนี้เขาจะรักคุณแบบ in love นะคะ in love มากๆเพราะเป็นโรแมนติกพาร์ทเนอร์คือเหมือน in love กับคุณน่ะทำอะไรก็แบบรักนะว้าวใบนี้จะออกมาเอา separation ออกมานะคะบางคู่ของชาวราศีพิจิกอาจจะยังอยู่ไกลกันอยู่ห่างกันนะคะเพราะว่าสัญญาณไม้เข้ามาด้วยนะการอยู่ไกลกันการอยู่ห่างกันนี่แหละที่น่าจะเป็นความท้าทายอันหนึ่งที่ชาวราศีพิจิกจะก้าวข้ามและต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตนะคะเพื่อที่คู่นี้จะได้มาอยู่ร่วมกันนั่นเองนะเดี๋ยวผู้อ่านเปิด clarify ให้นะอยากรู้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกขอ clarify separation ก่อนนะคะ retreat นะคะคู่ไหนที่อยู่ห่างกันนะคะ retreat คือการกลับเข้ามาคุยกันใช้เวลาหวานร่วมกันนะคะเหมือนเป็นเวลาที่แบบมีแค่คุณ2คนเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยการแยกห่างจะมีการ retreat จะมีการกลับมาเจอกันอีกครั้งคู่ไหนอยู่ห่างกันคุณก็ต้องหาช่วงเวลาที่จะมาใช้เวลาหวานร่วมกันนะคะคุยกันปรับความเข้าใจยิ่งคุณใช้เวลาด้วยกันคุณจะรักกันมากขึ้นมากๆเลยนะคะเพราะว่าสัญญาณของความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเหมือนเราห่างกันไปแล้วมันโหยหามันนึกถึงมันโหยหาความรักพอเจอกันจะยิ่งสวีทกว่าเดิมนะคะรักทางไกลปรากฏขึ้นมาคุณก็ต้องมีการพูดคุยกันนะคะมีการเหมือนศึกษาดูใจกันน่ะ รักระยะทางไกลคุณต้องมีการให้เวลาในการพูดคุยสื่อสารนะคะให้เขารู้สึกถึงความรักของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะแบบดีมากๆเลยนะคะความรักทางไกลบริหารจัดการได้นะด้วยความรักที่มั่นคงนะคะหัวใจรักมั่นคงด้วยนะหัวใจรักต้องผูกพันมั่นรักนะทีนี้ผู้อ่านขอขยาย deception นะคะว้าว reconciliation นะมีสัญญาณอยู่2ทิศทางนะคะทิศทางแรกเนี่ยเป็นทิศทางของคนรักคู่รักที่อาจจะเป็นคนรักคู่รักที่มีการคบกันแล้วห่างกันไปก็ได้นะคะแล้วก็กลับมาคืนดีกันนะนี่คือสัญญาณที่1ในทิศทางที่1นะคะคนในอดีตคนเก่าของคุณนะคะหรือคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนอย่างเงี้ยที่มีความทรงจำดีๆร่วมกันนะคนที่กลับเข้ามาแล้วอยู่ในชีวิตคุณเนี่ยต้องเป็นคนที่มีศีลเสมอกันกับคุณนะกับอีกสัญญาณหนึ่งในทิศทางหนึ่งคือเป็นลักษณะของคู่บุพเพสันนิวาสเนื่องจากว่ามีเดอะสตาร์ปรากฏขึ้นในฝั่งของเขานะคะสัญญาณสอดคล้องกับไพ่ทาโร่ก็คือว่าลักษณะของคู่บุพเพสันนิวาสคือเคยเป็นคู่กันมาก่อนในอดีตชาตินะคะกลับมาเป็นคู่กันอีกครั้งในชาติภพเนี้ยบุพเพสันนิวาสนอกจากจะมีพลังงานบุญแล้วยังต้องมีพลังงานของแรงอธิษฐานเข้ามาด้วยนะคะเดอะสตาร์อย่างที่ผู้อ่านบอกเมื่อกี้นะคะแรงอธิษฐานความผูกพันระดับจิตวิญญาณเนี่ยจะดึงดูดให้มาเจอกันนะคะและพลังความรักของชาวราศีพิจิกผู้อ่านรู้สึกว่าช่วงมกราเป็นอะไรที่อลังการนะคุณจะพบเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตอะไรบางอย่างนะคะผู้อ่านขอถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะอยากจะบอกหรือแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกนะช่วงเดือนมกรานะคะว้าว complacency นะอะไรที่คุณเศร้าเสียใจอยู่ในอดีตเห็นมันอาจจะทำให้ชีวิตคุณรู้สึกถึงแบบโอ้โหไม่มีแรงใจไม่มีแรงบันดาลใจในชีวิตที่จะมูฟไปต่ออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้จักระบอกว่าถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะต้องแบบปลดปล่อยพลังงานลบนั้นออกไปนะคะเพื่อที่พลังชีวิตแรงบันดาลใจอะไรต่างๆมันจะได้แบบเป็นเหมือนแรงขับ
เคลื่อนให้คุณเนี่ยลุกขึ้นมาเหมือนพลังงานบวกของคุณเนี่ยจะทำให้คุณเปิดรับเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆที่กำลังเข้ามาจะมีแรงดึงดูดความสำเร็จเข้ามาดังนั้นเราต้องเคลียร์พลังงานลบออกนะคะสิ่งที่คุณเศร้าเสียใจในอดีตนะคะจักระบอกว่าถึงเวลาแล้วต้องเคลียร์คลิปนี้ก็จะเป็นเพื่อนคุณอีกหนึ่งคลิปนะคะที่จะทำให้คุณเคลียร์พลังงานลบคุณออกเลยนะคะเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามานะสิ่งใหม่ๆเข้ามาในศักราชใหม่นี้นะคะว้าวเซลฟ์ฟอร์สขอให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะคุณมีค่าที่สุดเลยนะชาวราศีพิจิกตัวคุณมีค่าที่สุดหัวใจคุณมีค่าที่สุดขอให้ภูมิใจในตัวเองสิ่งที่คุณทำมาทั้งหลายนะคะในชีวิตคุณนะทุกเรื่องราวในชีวิตที่คุณพยายามมีความตั้งใจทั้งหลายนะคะไม่ต้องหิวแสงแสงก็มานะคะ คุณจะดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตเลยนะคะนั่งเก้าอี้แบบบัลลังก์สวยงามนะคะมีแสงอาทิตย์ส่องประกายมาที่ตัวคุณเลยนะพลังดีมากนะคะเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะภูมิใจในตัวเองมั่นใจนะรักตัวเองเยอะๆด้วยนะคะใบนี้ออกมาเนี่ยรักตัวเองเยอะๆเลยนะ expansion ว้าวนี่คือพลังของการส่งต่อพลังงานบวกส่งต่อความดีนะความสามารถในการเจรจาสื่อสารหรือทำอะไรบางอย่างที่คุณสามารถส่งพลังงานบวกให้ผู้คนนะคะสิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณทำนะหรือที่ช่วยเหลือผู้คนหรือส่งต่อเรื่องของการสื่อสารอาจจะทำให้ใครหลายๆคนเกิดแรงบันดาลใจอะไรแบบนี้นะคะแล้วพลังนี้จะเป็นพลังงานที่จะยิ่งทำให้ตัวคุณน่ะมีออร่ามีแรงดึงดูดของบุญบารมีวาสนาอะไรเงี้ยเข้ามาความสำเร็จเข้ามาดีงามมากๆพูดในเรื่องของจิตวิญญาณเยอะเพราะด้วยความที่ตัวคุณนะตอนนี้และตัวเขาคู่ของคุณด้วยนะคะเหมือนมีการปรับฐานขึ้นมาพลังดีมากๆขออีกใบนะคะโอ้มิราเคิลพลังดีมากเลยยาวๆเลยนะคะปาฏิหาริย์แห่งชีวิตจะปรากฏขึ้นในชีวิตคุณแล้วนะคะจะเข้ามาและเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะโอ้โห healthy lifestyle มาพร้อมมิราเคิลเลยนะคะพลังสวยมากๆนะคะชาวราศีพิจิกผู้อ่านขอพลังงานจาก Whisper of Love นะคะอยากจะบอกอะไรชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนมกรานะคะสัญญาณเสียงกระซิบของความรักนะคะขอ3 ใบใบที่1มาแล้วว้าว The Heart of the Matter นะคะมีพลังที่อยู่เหนือตัวคุณกำลังปกป้องคุ้มครองคุณอยู่นะคะนี่คือสัญญาณของจักรวาลเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะกำลังเหมือนปกป้องดูแลชีวิตคุณเนี่ยพลังของคุณจะเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเทวดานางฟ้าได้ดีมากๆเลยนะขออีก2 ใบนะคะว้าวโอ้โห Love who you are รักรักในสิ่งที่คุณเป็นนะคะมันเหมือนกับว่าพลังงานบวกในตัวคุณเนี่ยจะสามารถดึงดูดทุกอย่างเข้ามาในชีวิตนะคะสัญญาณของใบนี้ก็จะสอดคล้องกับเซลฟ์วอร์ดนั่นเองรักในสิ่งที่คุณเป็นนะคะแล้วที่สำคัญคู่ของคุณก็จะรักในสิ่งที่คุณเป็นรักในตัวตนของคุณนั่นเองเขาจะหลงรักคุณมากๆในความเป็นตัวคุณนะชาวราศีพิจิกคนรักก็จะรักคุณมากๆว่างั้นเลยอีกใบนะว้าวมากผู้อ่านชอบใบนี้นะคะ Take a chance on love นี่คือลักษณะของการเดินทางนะคะเมื่อความรักเกิดขึ้นแล้วนะคะชีวิตเราจะเปลี่ยนไปตลอดกาลนี่คือประตูเป็นลักษณะของประตูที่สวยมากๆเหมือนเปิดชีวิตใหม่แล้วคุณกับเขากำลังล่องเรือไปนะรูปแบบความรักครั้งนี้ของชาวราศีพิจิกเนี่ยมีสัญญาณของการเดินทางเข้ามาด้วยนะคะคุณกับเขาอาจจะเดินทางไปมาๆหรือว่าไปท่องเที่ยวด้วยกันหรือมีรูปแบบชีวิตที่คุณจะเดินทางไปด้วยกันน่ะพลังดีมากนะผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยนะคะที่เข้าชมคลิปนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะที่ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนนะ
รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ